นะครับการประสานงานของระบบประสาทกล้ามเนื้อหรือความสัมพันธ์ของการเคลื่อนไหวนะครับความหมายก็คือว่ามันมีการเคลื่อนไหวร่างกายหลายๆส่วนประกอบกันในเวลาเดียวกันอย่างเช่นลำตัวทำงานแขนทำงานขาทำงานเราจะทำไงให้3ส่วนเหล่านี้มีความสัมพันธ์ในการเคลื่อนไหวซึ่งส่งผลต่อความเร็วและความแคล่วคล่องว่องไวกีฬาที่ใช้ความเร็วและความแคล่วคล่องว่องไวในการประสานงานของระบบประสาทกล้ามเนื้อเป็นสิ่งที่สำคัญยกตัวอย่างง่ายๆการวิ่งกลับตัวการวิ่งซิกแซกเนี่ยนะฮะถ้าเราฝึกโดยให้นักกีฬาเรียนแบบเลยก็คือมาถึงมีรูปแบบให้ทำโดยที่โค้ชไม่ได้แยกส่วนหรือให้ความรู้แต่ละขั้นตอนของการเคลื่อนไหวในการเปลี่ยนทิศทางการกลับตัวอย่างเงี้ยนะครับการถ่ายโยงแรงของเท้าแต่ละข้างหรือการใช้ลำตัวเข้ามาช่วยในการเคลื่อนไหวเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้การฝึกนั้นได้ความแคล่วคล่องว่องไวในผลที่ต่ำมากนะครับคือถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นกว่าไม่ฝึกแต่ถ้าเราไปเจอผู้ที่เขามีความรู้ในการฝึกอย่างถูกต้องเนี่ยความแคล่วคล่องว่องไวของนักกีฬาเราเนี่ยจะสู้เขาไม่ได้เลยเช่นเราไม่เคยแยกส่วนให้เขาฝึกใช้ขาแต่ละข้างยังไงในการพลิกตัวกลับตัวใช้ลำตัวเข้ามาช่วยขายังไงเพื่อจะช่วยให้ขานั้นสามารถส่งแรงและทำให้การเคลื่อนย้ายลำตัวทำได้เร็วขึ้นหรือจะใช้ลำตัวกับแขนให้สัมพันธ์กันยังไงเพื่อสร้างความสมดุลในการเคลื่อนไหวให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่าในการฝึกการประสานงานระบบประสาทกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีปัจจัยที่มีองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องอยู่ 3-4 ประการด้วยกัน1ขั้นตอนการเคลื่อนไหวนะครับรู้ไหมว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรบ้างแล้วแต่ละขั้นตอนนั้นปฏิบัติอย่างไรอันที่2จังหวะของการเคลื่อนไหวแต่ละขั้นตอนจังหวะไหนเคลื่อนไหวก่อนจังหวะไหนการเคลื่อนไหวส่วนใดเคลื่อนไหวก่อนส่วนไหนตรงนี้สำคัญมากนะครับที่จะต้องเรียนรู้ให้ถูกต้องนะครับการทรงตัวที่ดีการเปลี่ยนจังหวะทิศทางการเคลื่อนไหวนั้นจะต้องอาศัยการทรงตัวซึ่งก็เป็นความสัมพันธ์อีกระดับหนึ่งของการเคลื่อนไหวนะครับรวมทั้งการควบคุมทักษะที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเห็นได้ว่าความแคล่วคล่องว่องไวหรือความเร็วเนี่ยเป็นรายละเอียดที่จริงๆแล้วฝึกได้ยากนะครับแต่จะเห็นผลเร็วถ้าเราเรียนแบบเขาแต่ผลเหล่านั้นจะไม่สามารถพัฒนาได้ต่อไปถ้าตัวผู้ฝึกสอนหรือนักกีฬาที่เรียนแบบมานั้นไม่ได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นมีขั้นตอนลำดับการเคลื่อนไหวอย่างไรแล้วแต่ละขั้นตอนจะนำมาสู่การประสานงานในขั้นตอนการเคลื่อนไหวอย่างไรและจะทำการฝึกอย่างไรให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างการประสานงานการเคลื่อนไหวหรือความเร็วในการเคลื่อนไหวนี้จึงเป็นปัจจัยหลักที่เป็นปัญหาสำหรับนักกีฬาและโค้ชไทยซึ่งปัจจุบันเราเห็นว่ากีฬาที่เราแพ้เขาอยู่ส่วนใหญ่เนี่ยเราแพ้กันที่ความเร็วและความคล่องตัวนะครับมันไม่ใช่ตะบี้ตะบันซ้อมหรือเอาแต่มากหรือหนักเข้าว่าแต่จะต้องรู้ว่ารายละเอียดและขั้นตอนการฝึกซ้อมนั้นทำอย่างไรบ้างแล้ววิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องนั้นควรจะต้องทำอะไรก่อนหลังอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยการฝึกการประสานงานของระบบประสาทกล้ามเนื้อหรือความสัมพันธ์ในการเคลื่อนไหวเนี่ยหลักๆก็คือ1ความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางนะครับอันที่2ลำดับขั้นตอนการเคลื่อนไหวในแต่ละขั้นตอนถูกต้องไหมจังหวะการเคลื่อนไหวแต่ละจังหวะของขั้นตอนการเคลื่อนไหวมีความสัมพันธ์ต่อกันไหมแล้วสามารถประสานการเคลื่อนไหวทั้งหมดในทุกส่วนของร่างกายเนี่ยให้กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันได้ไหมตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ตัวผู้สอนและนักกีฬาควรจะต้องเรียนรู้ให้ถูกต้องครับ